ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะแล้วเราก็มาถึงยอดเขาทางตะวันออกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน